สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่าวันนี้ผมจะชวนคุณที่รักไปพบกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นจุดก่อสร้างของสถานีสำโรงเขาก็อยู่ตรงนะครับทางแยกถนนเทพรัตน์ถนนสุขุมวิทสถานีสำโรงเขาก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีสำโรงเท่าที่ดูมานะครับการก่อสร้างตรงนี้ไปได้ช้ากว่าทุกๆสถานีมาก็ยังไม่เห็นเสาขึ้นมาเห็นแต่เจ้ารถขนดินโดยตลอดบางจุดก็อาจจะเร็วบางจุดก็อาจจะช้านะครับจะอยู่ที่แผนงานของเขาที่ต้องสร้างตรงนู้นก่อนตรงนี้หลังบางจุดก็จะเห็นว่ามีความคืบหน้าไปมากบางจุดก็มาทำไมมันไม่เคยขยับขยื่นตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าเป็นถนนสุขุมวิทรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็จะผ่านแล้วครับก็มาเชื่อมต่อกันนะครับตรงนี้สถานีสำโรงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นก็เป็นโมโนเรลแบบรถไฟฟ้าของสายสีชมพูเป็นลักษณะเส้นทางของเขาเป็นลักษณะการเชื่อมต่อมาเชื่อมต่อกับสายสีเขียวบ้างสายสีส้มแล้วก็อีกหลายๆสายนะครับเดี๋ยวก็วิ่งไปเรื่อยๆก็คงจะได้บอกกันนะครับผมจะพาชมช่วงสถานีสำโรงไปถึงสถานีศรีเทพาก็ตรงทางแยกศรีเทพาพอดีนะครับอันนี้ก็บนถนนเทพรัตน์ก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เป็นทางวิ่งแบบยกระดับตลอดเส้นทางระยะทางก็ประมาณ30กว่ากิโลมีสถานีประมาณสัก23สถานีก็อาจจะกระเด้งหัวกระดึกสักหน่อยผมเห็นคนงานเขาก็มาปีนป่ายกันทำงานกันตลอดไม่เว้นวันหยุดวันพระเพื่อจะเร่งให้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมันเสร็จตามกำหนดการที่วางเอาไว้คือจะต้องทำการวิ่งในปี 2564 เขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับด้านขวาก็เป็นแนวการก่อสร้างของรถไฟฟ้าช่วงถนนเทพรัตน์นี่ก็มีเป็นระยะนะครับแต่ว่าเสาทางวิ่งไม่ค่อยมากเท่าไหร่เหมือนทางเส้นทางศรีนครินทร์แต่ก็มีการขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้เป็นบริเวณจุดก่อสร้างของสถานีทิพวรรณเขาอยู่ตรงหมู่บ้านทิพวรรณนะครับ ถ
สร้างค่อมคลองทำเสาขึ้นมานับได้1 2 3ต้นเราจะวิ่งไปกันต่อที่สถานีศรีเทพานะครับบริเวณนี้ก็มีเสาทางวิ่งทำยาวเรียกว่าเป็นกิโลสร้างยาวตลอดก็ยังไม่หยุดก็ยังมีเสาขึ้นไปเรื่อยๆผมมาอัปเดตรอบนี้นะครับพบว่าเสาทางวิ่งขึ้นมาเยอะมากสายสีเหลืองนี่ก็คงจะเสร็จตามกำหนดการรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลนี่ก็ไม่ได้สร้างนานเหมือนรถไฟฟ้าแบบรางหนักนะครับเฮฟวี่นั้นเขาจะยุ่งยากกว่าใช้เวลามากกว่าตรงนี้ก็เป็นสถานีศรีเทพาเขาตั้งอยู่บริเวณนี่แหละครับสตาร์อินอันนี้เป็นอะไรไม่ทราบนะครับสตาร์อินด้านนู้นนะครับมีป้ายเขียวๆไกลๆนะครับเป็นแยกศรีเทพาตรงนี้เป็นตัวสถานีศรีเทพาเขาก็ขึ้นเสามา4 ต้นก็อัปเดตให้ชมรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในช่วงนี้นะครับช่วงสำโรงมาสถานีศรีเทพาขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ